ผมมองความร่วมมือของชุมชนไปที่เด็กรุ่นใหม่ครับก็มองไปว่าถ้าในอนาคตเนี่ยอีก10 ปีเนี่ยคุณจะอยู่กับธุรกิจกาแฟยังไงถ้าโลกของกาแฟมันก้าวหมุนไปตลอดเวลาแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้1 2 3 4 5ในแพทเทิร์นในตลอดทั้ง1 ปีเนี่ยในอนาคตนับจากนี้ไปคุณจะทำอะไรบ้างก็เลยพาน้องๆพวกนี้ครับเข้ามานั่งคุยกันว่าจะทำอะไรก็โน้มน้าวด้วยการที่ทำให้เขาดูครับว่าเดินไปบอกเขาว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ยก็คงจะเห็นภาพยากอย่างทำทริปขึ้นดอยเราก็พาเขามาทำให้เลยทำด้วยกันเลยแล้วเขาก็เห็นการทำงานถ้าเขาชอบเขาก็จะเข้ามาอยู่กับเราแต่ถ้าเขาไม่ชอบก็ปล่อยเขาไปก่อนแล้วเดี๋ยวถึงเวลาวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเริ่มเห็นความสำคัญเขาก็จะกลับมาแต่ว่าในส่วนของการทำธุรกิจในยุค 4.0 เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องมีความอดทนเพราะว่าถ้าทำธุรกิจแบบฉาบฉวยเหมือนข้างนอกเนี่ยมันก็เป็นไปค่อนข้างยากเพราะว่าในแง่ของเม็ดเงินเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะหมุนแบบเร็วๆแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าคนอาศัยอยู่น้อยเขาก็เลยต้องทำงานที่พ่อแม่ทำธุรกิจอยู่แล้วเพื่อมาสานต่อเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องบอกเขาว่าสิ่งที่เขาสานต่อไปทิศทางไหนสานต่อไปในรูปแบบเดิมหรือเปล่าถ้าเขาทำรูปแบบเดิมๆธุรกิจของครอบครัวมันจะไม่ได้เติบโตไปครับถ้าสำหรับผมนะครับก็คือถ้าเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ผมก็แนะนำให้เขากลับไปดูที่ครัวเรือนของเขาครับว่าพ่อแม่ประกอบอาชีพอะไรมีต้นทุนอะไรบ้างที่ไม่ต้องลงทุนใหม่อย่างสมมติว่าพ่อแม่ทำดอกไม้อยู่แล้วปลูกดอกไม้อยู่แล้วคุณแค่กลับไปเริ่มโดยที่ไปต่อยอดมาแพ็คแล้วขายส่งเป็นแบบดอกไม้เป็นช่อเดียวหรืออะไรแบบนี้ครับอาจจะให้เขาศึกษาต่อยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็ไปเรียนเพิ่มว่าจะต่อยอดไปทำอะไรสกิลที่เขาก็ต้องมีก็คือเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะครับถ้าในยุคนี้ใช่ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็หัวใจที่สุดเลยก็คือผมมองว่าเป็นเรื่องของภาษาครับคือภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรเงี้ยครับก็คือต้องเราก็ต้องมีพื้นฐานที่เป็นภาษาพวกนี้แล้วก็ถ้าเราเห็นว่ามันสามารถต่อยอดได้เราก็ไปเรียนอันนั้นเพิ่มเติมเอาครับเพราะในวันหนึ่งสมมุติว่าเราอยากส่งออกจริงๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยภาษาอังกฤษภาษาจีนมันสำคัญต่อการที่เราจะต้องมาส่งออกอยู่แล้วส่วนสกิลหลักๆก็แล้วแต่สถานะหรือทางครอบครัวหรือว่าสมมติผมทำกาแฟอยู่ผมก็ต้องไปเรียนชงกาแฟเพิ่มต้องไปเรียนคั่วกาแฟเพิ่มต้องไปเรียนเรื่องของการ process เพิ่มแบบนี้ครับมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจผมตลอดเวลาแล้วก็ทำให้ผมยังรู้สึกไม่เบื่อกับการทำธุรกิจกาแฟนั่นก็คือการที่ผมจะมองว่าโปรดักต์ผมไม่ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องแอคทีฟตลอดเวลาต้องมีความรู้ตลอดเวลาไม่เลยทำให้มันอยู่ได้ถ้าวันหนึ่งเราคิดว่าโปรดักต์เราดีที่สุดแล้วการที่เราอยากจะแอคทีฟหรือว่าบินต่อไปมันก็จะไม่มีแรงที่จะไปแล้วอย่างเงี้ยความท้อแท้นะครับจริงๆแล้วความท้อแท้บางทีมันไม่ได้เกิดจากตัวผมครับสิ่งเร้าอย่างสมมติผมทำกาแฟมาใช่ไหมครับแล้วก็ระหว่างที่ผมโปรเซสหรือว่าทดลองรสชาติกาแฟเนี่ยมันมีสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไปต่อไม่ได้ทำไมเราถึงไปถึงที่สุดไม่ได้อันนั้นก็คือต้นทุนครับต้นทุนในเรื่องของการเงินด้วยต้นทุนในเรื่องของสายพันธุ์กาแฟด้วยหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ถึงที่สุดสักทีนี้เนี่ยครับมันก็ทำให้ท้อบ้างแต่ว่าเรามองว่าสิ่งเร้าพวกนั้นอะทำให้เราท้อเนี่ยเราแก้ไขมันได้โดยการที่สายพันธุ์เราไม่ดีที่สุดเราจะไปหาสายพันธุ์ที่ดีที่สุดเงินเราไม่มีเราไปกู้จากแบงค์ที่เขาให้กู้โดยการที่เราดีลกับลูกค้าเอาไว้แล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่เราเป็นสิ่งค้ำประกันว่าเรามีตลาดเราก็เลยไปกู้มาเพื่อที่จะเอามาทำมันก้าวข้ามคำว่าท้อได้โดยที่เรารู้สึกว่ายังมีน้องๆในชุมชนยังมีพ่อแม่ที่เขายังลำบากอยู่มันก็เลยไม่รู้สึกว่าตอนนี้
มันต้องท้ออะไรแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องสู้ให้มันถึงที่สุดนะครับภาพอนาคตที่ผมอยากเห็นนั่นก็คือทุกครัวเรือนเนี่ยสามารถมีอาชีพได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะทำแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็ตามหรือว่าเขาปลูกพืชชนิดอื่นๆก็ตามโดยที่เขาไม่พึ่งพิงเพียงแต่กาแฟอย่างเดียวสร้างความหลากหลายของเขาให้ได้แล้วก็มีรายได้ตลอดทั้งปีเสร็จแล้วเขาเลี้ยงตัวเองได้ปุ๊บเขาจะไม่เบียดเบียนคนอื่นสังคมเราจะน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็การที่จะให้ลูกหลานไปเรียนหนังสือก็จะมาพัฒนาชุมชนได้อีกนะครับข้อคิดเห็นในการที่จะมาทำธุรกิจใช่ไหมครับก็คือกับเด็กรุ่นใหม่ก็คือก่อนคุณจะมาทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องคิดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนถ้าเราเอาโปรดักต์ในชุมชนมาทำเนี่ยนะครับแล้วก็มองความหลากหลายของในแง่ของวัฒนธรรมด้วยนะเพื่อที่จะเอามาสร้างความแตกต่างเพราะว่าในชุมชนแต่ละที่ก็น่าจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเอาพวกนั้นนะครับเอากลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้สินค้าทุกประเภทเกิดขึ้นจากวัฒนธรรมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มการกินหรือว่าเสื้อผ้าการใช้ชีวิตสิ่งที่น่าสนใจก็คือความหลากหลายของแต่ละชุมชนเมื่อเราเดินเข้าไปถึงชุมชนนั้นปุ๊บสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นเลยก็คือเรื่องของการแต่งกายที่เราจะสัมผัสเห็นแล้วการแต่งกายพวกนั้นเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่จะเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ได้1ชิ้นอาหารการกินเป็น1ชิ้นเครื่องดื่มเป็น1ชิ้นเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นอีก1ชิ้นต้นทุนอย่างน้อยๆในชุมชนเรามี4ชิ้นแล้วครับที่ไม่ต้องไปสรรหาที่ไหนเพิ่มต้นทุนที่มันบวกขึ้นมาแล้วแต่สถานที่นั่นก็คือต้นทุนของสภาพแวดล้อมเป็นต้นทุนที่5ที่ใครมีก็จะได้กำไรต้นทุนที่6ก็คือเด็กๆในชุมชนหรือว่าความส่วนร่วมของชุมชนอันนี้เป็นต้นทุนที่หาได้จากในชุมชนสิ่งที่สร้างผลิตภัณฑ์แล้วสร้างความหลากหลายนั่นก็คือพวกนี้เราดูได้จากตัวอย่างของTree Bake ของอังกฤษแต่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็น Coffee Bake แล้วก็เป็นในเรื่องของชาจากจีนหรือว่าจากของญี่ปุ่นเราเดินเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นเราจะเห็นเลยว่าแต่ละชุมชนขายของในชุมชนของเขาเองโดยที่เขาก็จะซื้อข้ามผ่านจังหวัดของเขาสร้างความหลากหลายไม่ซ้ำกันครับโดยแต่ละที่ไม่ซ้ำถึงแม้โปรดักต์จะซ้ำกันแต่สิ่งที่สร้างก็คือสตอรี่ของแต่ละที่